ทัวร์ลงพุงวาไรตี้โอ้ขอมาตั้ง6 คนไม่คิดว่าพี่ติ๋วอ้วนจะให้สุดคุ้มจริงๆค่ะคิดเลยว่าแม่จะขอมาค่ะอันนี้ก็ดีใจมากเลยก็เลยพาลูกมากินด้วยเลยเอาจริงๆนะคะใจปั้มมากเลยบรรยากาศก็ดี แล้ววันนี้มากันตั้ง6 คนค่ะมากินฟรีมากินฟรีกินฟรีหิวอ้วนชวนหิวเย้ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตีอ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็เวิร์กแก๊สนะครับวันนี้เป็นเจ้าภาพพาผู้โชคดีมา1 ครอบครัวเลย6 ท่านเลยนะครับนำทีมโดยคุณยายค่ะคุณยายชื่ออะไรครับสุรีค่ะคุณยายสุรีคนนี้ชื่อแนทค่ะชื่อเนทเป็นลูกยายค่ะเป็นลูกยายคนนี้ชื่อนกค่ะเป็นสะพ้ายยายเป็นค่ะสะพ้ายยายและคนนี้ชื่อแพทค่ะเป็นหลานยายเก่งจังเลยเพียวค่ะเป็นหลานยายเพียวเป็นหลานยายชื่อแอปครับเป็นหลานยายครับแอปเป็นหลานยายนะครับทั้งหมด6 ชีวิตด้วยกันครอบครัวนี้นะครับใครเป็นคนเขียนมาครับยายค่ะยายดูรายการตีอ้วนชวนหิวนานยังนานแล้วค่ะโอ้เห็นเขากินแล้วอยากกินเหรอใช่ค่ะ วันนี้อยากกินอะไรอ่ะอยากกินพวกอาหารทะเลกุ้งอะไรค่ะเหรอแพนอยากกินอะไรอ่ะอยากกินกุ้งอยากกินกุ้งอาหารทะเลอย่างนี้เหรอกินเสือไหมเสือไม่เอาเหรอกวางไหมกวางไม่ใช่อาหารทะเลนะอ้าววันนี้นะครับเราพามาตรงนี้เลยเขาจะเขียนว่าโกดัง7แต่ตรงนี้ชื่อว่าโกดังทะเลนะครับร้านนี้ชื่อโกดังทะเลบรรยากาศดีไหมยายบรรยากาศดีมากเลยค่ะติดทะเลวิวดีมากเลยค่ะชอบไหมชอบค่ะถ่ายรูปไหมค่ะในระหว่างถ่ายรูปเนี่ยเราไปรอกันนะครับว่าอาหารทำอะไรไว้บ้างแล้วผู้บริหารนะครับที่นี่พี่เก่าเตรียมอะไรให้ครอบครัวนี้ไว้กินบ้างที่ร้านโกดังทะเลเอเชียทิกถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับสวัสดีครับผมธนกรเก่าเจริญพงศ์นะครับวันนี้เรามาที่ร้านอาหารชื่อโกดังทะเลนะครับร้านเราอยู่ที่โกดังที่7นะครับอยู่หน้าแม่น้ำเลยของโครงการเอเชียทิกร้านเราไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาตรงที่ว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยส่งตรงมาจากแม่กลองวันต่อวันนะฮะสูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตรต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่ร้านอาหารทั่วไปรายการอาหารวันนี้ที่เราอยากจะแนะนำก็มีแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองนะครับแล้วก็มีปูเนื้อผัดผงกะหรี่นะครับปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงทอดราดพริกสดปลาหมึกผัดไข่เค็มต้มยำกุ้งแม่น้ำกุ้งลายเสือเผาปลาทูต้มมะนาวปลาทูทอดน้ำปลาถ้ายังไงก็มีโอกาสก็แวะเข้ามาลองนะครับขอบคุณมากครับเย้โอ้โหทำความรู้จักกันไปเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าโกดังทะเลเนี่ยของทะเลก็เพียบสดสะอาดตัวใหญ่น่ากินแบบนี้วันนี้เป็นไงจุใจไหมจ๊ะจุใจค่ะจุใจคุณยายรีบบอกเลยจุใจ คุณยายน้ำลายไหลใช่ไหมเมื่อกี้นั่งดูแล้วนะจัดอาหารน้ำลายไหลเลยเห็นไหมครับเขามีอาหารเต็มเลยน่ากินทุกอย่างเลยค่ะอะไรนะน่ากินทุกอย่างเลยค่ะน่ากินทุกอย่างเลยถามตัวเล็กดีกว่าแพทน้องแพทอยากกินอะไรอยากกินปลาหมึกเหรอเดี๋ยวก่อนจะกินเนี่ยคุณยายเคยพามากินอย่างนี้บ้างปะไม่เคยค่ะไม่เคยเลยเหรอไม่เคยเลยเหรอยายพามาไหมไม่ค่อยเลยเอาละวันนี้สมใจเลยคุณผู้ชมเราเนี่ยเป็นรายการเดียวที่พาทางบ้านมากินนะตลอด10 กว่าปีนะคุณผู้ชมคนที่ไม่มีโอกาสได้กินของอร่อยก็มารายการนี้แหละพร้อมยังพร้อมค่ะหยิบอาวุธเลยหยิบอาวุธเลยพร้อมแล้ว1 2 3เอ้าลุยบรรยากาศมันก็อร่อยนะดูดีหมดแต่บรรยากาศมันรู้สึกว่าเหมือนวันเกิดยายไม่รู้นะ เหมือนไม่กินวันเกิดยายของยายปราบปลื้มเลยผมเพิ่งสังเกตนะพี่นกตักทุกอย่างเลยไม่ตักทอดมันกุ้งเพราะอะไรอ่ะขายทอดมันกุ้ง ไม่ตักทอดมันกุ้งเลยทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตีอ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่อินบ็อกซ์แฟนเพจตีอ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตีอ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สขอขอบคุณ
โรงแรมแคนเทอรี่ฮิลล์เชียงใหม่ วันนี้รายการตีอ้วนชวนหิวนะครับต้องขอบคุณร้านโกดังทะเลนะครับที่เอเชียทีและขอบคุณพี่เก่าด้วยนะครับที่ให้ผู้โชคดีของเราเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยตามความฝันจากทางบ้านเลยนะฮะทางรายการตีอ้วนชวนหิวนะครับร่วมกับวัวแก๊สนะครับโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายวัวแก๊สนะครับขออนุญาตมอบแก๊สบรรจุ 15 กิโล1ถังให้ทางร้านเอาไว้ทำอาหารอร่อยๆนะครับมอบให้เลย1ถังนะครับส่วนคนที่อยู่แถวนี้หรือร้านค้านะครับในย่านถนนตกนะครับถนนจันทร์เจริญราษฎร์สามารถสั่งเวอร์แก๊สนะครับแก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊สได้ผ่านไทยแก๊สช็อปสาขา 21 เจริญราษฎร์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับส่วนผู้ชมวันนี้ดูแล้วอยากจะมาทานของอร่อยๆนะครับสดๆวัตถุดิบปลอดภัยที่ร้านโกดังทะเลอยู่ตรงไหนครับครับโครงการอยู่ที่โกดัง 7 นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเลยนะฮะ แล้วก็เราเปิด 4 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ถึงเที่ยงคืนนะครับ last order อยู่ที่ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ที่นี่ไม่มียุง อากาศดีมากครับ อันนี้ขอยืนยันครับบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมมาสัก 5-6 โมงเย็นนะแต่จองโต๊ะให้ทันนะโอ้โห ริมน้ำสวยงามบรรยากาศดีมากแวะมานะครับโกดังทะเลวันนี้ขอบคุณพี่เก่ามากครับ ขอบคุณมากครับ เช่นกัน